นเก่าอยู่บ้างครับบ้านใครฝนยังตกอยู่บ้างฮะตอนกลางคืนตกทุกคืนเลยฮะดึกๆแล้วเราก็จะชอบคิดนู่นคิดนี่นะฮะบางทีก็แค่อยากคุยด้วยก็เลยทักไปนะครับแต่เขาอ่านแล้วไม่ตอบเพราะว่าแฟนเขาอ่านนะฮะเขาไม่ได้แล้วเขาก็กดเอ็นแชทไปครับฝนตกไหมนะฮะช่วยกันร้องด้วย